สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูรสแซ่บนะคะที่เพื่อนๆก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการทำนะคะสำหรับเมนูซุปเปอร์ขาไก่ค่ะและในวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้ทั้งขาไก่ค่ะปีกบนแล้วก็ปีกกลางค่ะวิธีทำจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูซุปเปอร์ขาไก่กันนะคะวันนี้เล็กเลือกใช้ในส่วนของขาไก่ค่ะปีกกลางแล้วก็ปีกบนนะคะอย่างละ200 กรัมค่ะวันนี้เราเลือกใช้ทั้ง3ส่วนเลยค่ะในส่วนของเครื่องต้มยำนะคะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกทำซุปเปอร์ขาไก่ในแบบน้ำข้นนะคะก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะในส่วนของความแซ่บนะคะเราก็จะเริ่มด้วยใบผักชีฝรั่งนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกขี้หนูค่ะเครื่องปรุงอื่นๆนะคะก็จะมีน้ำมะนาวค่ะน้ำปลาแล้วก็เกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูซุปเปอร์ขาไก่ค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้ไก่ทั้งหมด3ส่วนนะคะก็คือมีทั้งส่วนของขาปีกกลางแล้วก็ปีกบนค่ะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้มให้เปื่อยก่อนทุกส่วนเลยพร้อมกันน้ำเดือดแล้วนะคะเราใส่เกลือค่ะประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะตรงนี้เล็กจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเพื่อช่วยในการดับกลิ่นด้วยแล้วก็ให้เขาได้กลิ่นสมุนไพรนี่ก็จะได้กลิ่นสมุนไพรจากตัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะโอเคเดี๋ยวเราใส่ในส่วนของขาลงไปก่อนเลยตรงนี้เราจะต้มทุกส่วนนะคะให้เขาเปื่อยสัก30 นาทีค่ะใช้ไฟแรงเลยนะคะแล้วก็ช้อนตักฟองออกส่วนผสมของไก่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมนำไปล้างในน้ำสะอาดนะคะล้างด้วยเกลือก่อนให้เขาแบบเลือดออกจนหมดก่อนนะคะเพราะว่าเวลาที่เรานำมาต้มเนี่ยมันจะได้ไม่มีเลือดลอยมาทำให้แบบน้ำแบบไม่สวยตรงนี้ก็ทิ้งไว้ค่ะรอให้เดือดหลังจากที่น้ำเดือดนะคะเราก็หมั่นช้อนฟองออกนะคะแล้วก็ตั้งต่อให้งวดเลยค่ะจนส่วนผสมทั้งหมดเปื่อยดีแล้วนะคะหลังจากที่เราต้มไปประมาณ 30-40 นาทีนะคะก็มาดูกันที่ส่วนต่างๆนะคะที่เราใส่ลงไปก็เริ่มที่จะเปื่อยได้ที่ละทีนี้นะคะวันนี้เนี่ยเล็กจะทำซุปเปอร์ขาไก่แบบน้ำข้นเนาะเล็กก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันหอยค่ะเราใส่ลงไปเลยนะคะประมาณ2 ช้อนค่ะตอนนี้เราเริ่มใช้ไฟหลีกลางได้นะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานค่ะซีอิ๊วหวาน2 ช้อนเหมือนกันแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาวก็2 ช้อนนะคะน้ำก็จะเริ่มเป็นน้ำข้นสีสวยนะคะสีน้ำตาลทีนี้สุดท้ายค่ะเล็กจะใส่น้ำตาลกรวดแทนน้ำตาลทรายนะคะเพื่อให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีสีใสใส่น้ำตาลกรวดไป2 ก้อนนะคะหลังจากนั้นก็เคี่ยวไปอีกสักประมาณ 15-20 นาทีค่ะแล้วก็คุณผู้ชมก็ปิดไฟได้เลยแล้วก็นำมาปรุงรสอีกทีนึงค่ะหลังจากที่เราปรุงรสนะคะให้น้ำซุปเปอร์ของเรามีสีเข้มขึ้นนะคะเป็นน้ำข้นละตอนนี้ก็งวดทุกอย่างได้ที่นะคะ 15-20 นาทีก็คุณผู้ชมก็ปิดไฟแล้วก็ปรุงได้เลยค่ะ
ก่อนเสิร์ฟเมนูซุปเปอร์ขาไก่นะคะคุณผู้ชมก็นำมาปรุงอีกครั้งหนึ่งค่ะให้เขามีรสชาติแซ่บนะคะก็ใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ2 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะพริกขี้หนูนะคะอันนี้เราก็บุกเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะอันนี้ก็ใส่สัก1 ช้อนแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะก่อนเสิร์ฟก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะเมนูนี้ก็ขอแถมด้วยพริกลูกโดดเล็กน้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูซุปเปอร์ขาไก่ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ลูกลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ